วัสดีค่ะที่ชุมชนตำบลกุดหมากไฟจังหวัดอุดรธานีมีของดีขึ้นชื่ออย่างมะม่วงนอกฤดูจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะวันนี้มาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวสวนกับแหล่งปลูกกล้วยหอมทองและมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสินค้าของดีคุณภาพส่งออกระดับประเทศซึ่งนำมาแปรรูปเป็นอาหารคาวหวานถ้าได้มาชิมรับรองอร่อยติดใจแน่นอนค่ะด้านวิถีชีวิตชาวนาคนกับควายก็ยังมีให้เห็นกันอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ชาวบ้านยังใช้วัฒนธรรมท้องถิ่นเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้อย่างลงตัวที่วัดภูตะเภาทองนอกจากจะมีโบสถ์ที่สวยงามยังเป็นพื้นที่แหล่งโบราณคดีเก่าแก่อายุเกือบ 3,000 ปีซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าหากได้มาลอดใต้หินขนาดใหญ่ชีวิตจะราบรื่นและได้รับความโชคดีกลับไปค่ะสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย